เป็นการผัดข้าวที่ก็นี่ไงลูกมันถึงกินอร่อยไงนี่มาเอาล่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับเมนูบักโพวันนี้เรามาเซตชุดครอบครัวก็ขอบคุณร้านพี่ที่เขาส่งมาให้ด้วย Sweet Pea เมนูวันนี้เนี่ยมีความผสมผสานมีความเป็นจีนความเป็นญี่ปุ่น ความเป็นเกาหลีมาผสมกันนั่นก็คือก่อนอื่นเรามี2ส่วนใช่ไหมเราจะทำซุปเบคอนนะและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นข้าวผัดปลาแซลมอนแต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าข้าวผัดหอมๆเนี่ยจะกระโดดเข้าไปอยู่ในซุปเบคอนมีความเกาหลีเกิดขึ้นแล้วแถมเดี๋ยวจะมีการแบบว่าทำเมฆไข่หรือไข่เมฆแบบซุปจีนๆอีกเริ่มเลยนะฮะส่วนแรกที่ต้องทำก็คือปลาแซลมอนที่เราจะผัดในข้าวผมก็แค่หั่นเป็นเส้นแบบนี้เอาไว้ก่อนอื่นเลยขออธิบายในน้ำซุปที่ได้ตั้งไว้ก่อนนะครับผมข้างในนี้นะครับผมถ้าเกิดสังเกตนะครับก็จะมีทั้งกระดูกหมูสามชั้นมีแครอทมีลีกนะครับผมหรือว่าหอมญี่ปุ่นก็ได้มีกระเทียมมีพริกไทยมีรากผักชีแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับถ้าเกิด2 ขวบครึ่งไปแล้วคุณจะได้เห็นโพทำอาหารแน่แต่ตอนนี้ไปกับคุณยายเลยครับผมเอาละกระเทียมพ่อแม่นะครับก็ประมาณกรีบครึ่งลูกครึ่งกรีบโอ้มีดเขาดีจังเลยนี่เป็นมีดของโมนีนะครับผมเป็นแบรนด์ที่นำเข้านะครับพวกอุปกรณ์นะครับผมในเรื่องเกี่ยวกับคิทเช่นแวร์เริ่มต้นเลยทำข้าวผัดก่อนนะครับผมขอไฟเนี่ยพอประมาณนะฮะรอให้กระทะร้อนก่อนใส่น้ำมันมะกอกก่อนนะครับผมประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะพอเพราะเดี๋ยวมีน้ำมันแซลมอนเข้าไปอีกเอาละประมาณนี้และเพื่อความหอมขอกระบวยหน่อยนะเพื่อความหอมพี่ก็ต้องขอแก้มหนูสิขอกระบวยก่อนเพื่อความหอมไม่ขอแก้มน่าจะได้หอมไหมล่ะเพื่อความหอมของที่ผมขอเอาหมู3 ชั้นนะฮะที่อยู่ในซุปเนี่ยลงไปด้วยพอเริ่มร้อนแล้วนี่ลงเลยผัดกระเทียมครับผมพอกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีนะครับผมเรามีไข่แดงครับไข่แดงแล้วคุณยีเลยนะยีผมพ่อแม่กินด้วยก็2 ฟองไปไม่ค่อยเล่นกับแม่เลยเดี๋ยวต้องเพิ่มแม่พยายามจะปล่อยมุกมากเลยโอ้ไปเหมือนค่อยๆข้นแล้วข้าวก็จะลงตามไปนะฮะปั๊บข้าวผัดนั่นแหละไปลงแซลมอนก็ลงแต่ว่าเราไม่ต้องทำติดกระทะเหมือนแบบว่าข้าวผัดผู้ใหญ่มากนะเพราะอย่าลืมว่าเด็กกินด้วยนะครับผมเดี๋ยวเป็นการผัดข้าวที่ก็นี่ไงลูกมันถึงกินอร่อยไงเหรอนี่มาสวยงามโอ้ยพี่พี่จ๋าครับพี่จ๋าพี่เธอก็ผัดต่อนะโดยการที่ฉันจะเริ่มปรุงแล้วเธอผัดต่อแล้วว่าดึงมาหวานเนี่ยพ่อมันไม่ค่อยได้หรอกโอ้ยนะความรักความเมตตาคิกโคแมนนะครับผมก็ซอยซอสญี่ปุ่นนะครับพริกไทยพริกไทยป่นละเอียดนะฮะให้มีความฉุนเล็กน้อยพี่โปชอบมากน้ำตาลปั๊บเล็กน้อยเพื่อความสดชื่นตอนนี้แม่ก็มีโมนีมาแจกเลยนะคะเซตในนี้มันก็จะมีทั้งจานมีช้อนผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยค่ะยังไงลองติดตามเดี๋ยวดูกติกาท้ายคลิปแล้วกันเนาะข้อต่อเลยแป้งมันฮ่องกงนะครับขอแค่ประมาณนี่แหละครึ่งช้อนใส่น้ำเปล่านะครับลงไปในถ้วยนะฮะแล้วเราก็แค่คนง่ายมากเป็นแป้งที่มีความเบาบางมากเราไปต่อกันตอนนี้แป้งมันฮ่องกงพร้อมซุปพร้อมเบคอนขึ้นมาเลยแฟตที่ดีสำหรับลูกพอประมาณเราใส่สับปะรดเข้าไปเบรกความมันของเขาโดยการเอาเอนไซม์หรือว่ากรดแอซิดนะฮะเข้าไปแล้วก็ให้รสชาติด้วยก็คือเปรี้ยวหวานนั่นเองเสร็จนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะนำแป้งมันฮ่องกงเนี่ยเลี้ยงลงไปแล้วแค่ดูความข้นตามที่เราต้องการเราไม่ต้องการให้เป็นซุปที่ข้นมากแต่มีความเป็นแบบซุปจีนๆนิดๆต่อไปไข่ขาวนี่แหละคุณแอนคุณจะต้องคนอันนี้ไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยเพราะเราจะกลายเป็นเหมือนปุยเมฆพร้อมไหมจะคนแล้วนะคนครับคุณแอนคนครับคนนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับสวยโอ้แม่ช้าหน่อยฟ้าอ๋อเหรอมันต้องมีเท
เทคนิคแบบนี้ด้วยเหรอ ใช่แล้วครับคราวนี้ก็เบาๆเพื่อเบาๆมากๆเลยเพื่อให้ไข่ที่ยังเป็นฟองอยู่เนี่ยสุกลงไปแค่นั้นแหละวันนี้เราเพิ่งพูดถึงโมนีเราก็มีภาชนะของโมนีมาให้อันนี้เป็นไดโนเสาร์วิง ไดโน นะครับ เสา ผม ร์หลับตาข้างเดียว ครับเป็นไดโนเสาร์ปิ๊งนะฮะเราก็ตักให้ลูกเลย แล้วไอ้นี่มันร้อนอย่างงี้ใส่ได้ด้วยเหรอ ทนความร้อนได้ถึง 200 องศาไม่ต้องห่วงความร้อนที่พูดถึงนี่คือความร้อนในเตาอบนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความร้อนจากน้ำร้อนเนี่ยสบายมาก เหรอ ก่อนที่เราจะใส่ซุปเราต้องสร้างความมั่นคงให้กับจานลูกน้อยเราก่อนกดเข้าไปตุ้ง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 เห็นไหมจานนี้มีความมั่นคงด้วยความที่พอเป็นซิลิโคนปุ๊บเขาสามารถทำความโค้งเว้าดีไซน์ให้เกิดสุญญากาศมากขึ้นน้องๆ หรือว่าหนูๆลูกๆเราโดยเฉพาะก็ไม่สามารถนะฮะหรือว่ามีโอกาสที่จะทำให้จานนั้นหกเลอะนะครับผมเลี่ยราดเต็มไปหมดเนี่ยได้ยากซุปร้อนๆก็ไม่ต้องกลัว แล้วถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยกินไม่หมด เราก็รอให้มันเย็นแล้วเราก็สามารถเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้ ถ้าเราอยากจะให้ลูกกิน เราก็เอาไปใส่ไมโครเวฟได้ใช่ไหมพ่อ ถูกต้องครับผม โอ้โห ของผู้ใหญ่นะฮะก็สามารถเพิ่มกระเทียมเจียวผักชีนะฮะถ้าเกิดใครชอบก็จัดไปนะฮะพริกไทยดำไทยขาวมาด้วยกันเนี่ยน้ำมันงาใส่เข้าไปตามด้วยจะเลือกก็ได้จะเป็นซอสเปรี้ยว หรืออย่างที่บอกว่าเพิ่งไปเยอรมันมา เราได้ก็ซอสปรุงรสแต่เป็นรสพริกโป๊ะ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  ง่ำง่ำง่ำอ้าวเฮ้ย ทำไม กินหมดอีกแล้วพ่อ กินอีกแล้วครับผม แม่แม่ เฮ้ยตัวเอง ครับ เราลืมพูดเรื่องอะไรไปวะ ไม่ได้ลืมค่ะ ก็จะบอกอยู่นี่ไงว่า เราจะมีของมาแจกไงคะวันนี้ ใช่แล้วนะครับผม วันนี้เราจะบอกกติกา ครับ ก่อน ก็ถ้าเกิดคุณอยากได้ผลิตภัณฑ์โมนีนะครับผมผลิตภัณฑ์นะครับผมของลูกน้อยนะครับเข้าไปดูเว็บไซต์โมนีไทยแลนด์นะครับผมแล้วเข้าไปดูผลิตภัณฑ์ของเขาไปทัวร์เล่นเลยดูว่าเขามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง หลังจากดูผลิตภัณฑ์ในเว็บไซต์ของเขาเสร็จแล้วคุณก็กลับเข้ามาในเพจปักโพของเรา แล้วก็มาบอกกับเราว่าคุณชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนของโมนีและก็แชร์คลิปวิดีโอของเราด้วย และเดี๋ยวเราจะมาแรนดอมกันนะครับผมว่า 5 ผู้โชคดีของเราที่จะได้ผลิตภัณฑ์กิฟต์เซตจากโมนีเนี่ยเป็นใครบ้างอ่ะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่กับ EP หน้าจะเป็นเมนูอะไร โอ้จะรีบไปแล้วเหรอ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ